ตัวอักษรชัดเจนใช้ได้ครับ ส่วนเวลาเปิดไฟมันทะลุแต่ไฟมันไม่แรงข้างล่างมันก็เลยงั้นๆครับAnton, lässt ihr mir propose. 过去的学说혹시